ไปดูอีเกียนอร์เวย์ว่าอีเกียนอร์เวย์เหมือนบ้านเราป่ะไปเช็คด้วยเช็คราคาเช็คอะไรอ่ะอะไรเช็คอ่ะเดี๋ยวเช็คไปดูไม่เคยมาเดี๋ยวน้องเขาพาไปเที่ยวไปดูอันนี้ทางเข้าอ่านว่าอะไรวะอิ่งเจียงไม่รู้ เข้าไปเปิด10 โมงถึง2 ทุ่มถึง3 ทุ่มประมาณนี้ Hi we are glad for du har også med å redusere avfallsmengden ved å redde møbler som ellers ville havnet på dynga. Bra for deg, bra for lommeboka og bra for miljøet. Velkommen til gjenbruksbutikken. ก็นี่ฮะถุงเหลืองถุงน้ำเงินเหมือนบ้านเรานะข้างล่างนี่เหมือนบ้านเราเลยแล้วก็ข้างๆมันเป็นไอ้คล้ายๆไอ้บ้านเต่าทองอ่ะแต่ผมไม่ได้ถ่ายไปฮะมันมีเด็กอยู่ตัวถ่ายเขาจะว่าเอาเนาะมี2 ชั้นใช่ไหมฮะทางขึ้นเหมือนอีเกียไม่กะบางนานะฮะต้องขึ้นไปชั้นบนก่อนแล้วค่อยลงมาชั้นล่างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าของมีอะไรบ้างผมเทียบกับที่ไทยอย่างเดียวนะเพราะผมไม่เคยไปอีเกียสวีเดนมันน่าจะคล้ายๆกันละมั้งบางพี่เมืองน้องเนาะโอเคฮะไปกันต่อฮะแต่ไม่แน่ใจนะฮะว่าอีเกียไทยเรามีถุงกระดาษแบบนี้ไหมนะฮะก็ขึ้นมาก็จะมีของพวกทั่วไปฮะก็จะวางกันอย่างเนี้ยเทียนอันเนี้ยผมจำได้ว่าที่ไทยก็มีราคา39 โครนนอร์เวย์นะฮะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ125 บาทที่เมืองไทยเท่าไหร่ผมไม่รู้ผมจะไม่ได้ฮะไปเช็คกันเนาะก็คล้ายๆฮะมีที่จัดโซนให้เราแบบมาดูสไตล์การแต่งห้องเนาะแล้วก็มีราคาเดี๋ยวราคายังไงถ้าเกิดผมขึ้นได้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะฮะเดี๋ยวแปลเป็นเงินไทยให้ถ้าตัวไหนน่าสนใจนะฮะอันนี้ทิชชู่แพ็คหนึ่ง35 โครนเท่าไหร่100 กว่าที่ไทยพี่ว่าน่าสัก35 บาท เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบเอาลงคลิปแบบผ่านๆกันนะผมมีหลายคลิปมากแล้วก็มีหลายห้องมากถ้าใครสนใจจะไปดูแบบตัวอย่างห้องหรืออะไรไปดูใน Facebook ผมได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ไว้ให้แล้วก็ไปตามนั้นนะฮะผมจะลงไว้ในอัลบั้มของอีเกียจะได้รู้ว่าห้องที่นี่เขาจัดกันยังไงนะฮะลงหมดไม่ได้ฮะเยอะจัดก็ฮะราคาพวกนี้ค่าเงินคนนอร์เวย์ตอนที่ผมไปมันอยู่ที่ 3.28 นะฮะชอบตัวไหนก็พอสหยุดแล้วก็คูณด้วย 3.28 จะเป็นค่าเงินไทยมานะฮะแต่ผมว่าบางอย่างมันน่าจะถูกหรือแพงกว่าไทยเดี๋ยวผมไปไล่ๆดูไปเรื่อยๆนะฮะก็ช่วยผมดูหน่อยแล้วกันอันไหนแพงอันไหนถูกกว่าไทยนะฮะการจัดวางของพวกนี้นะฮะเหมือนเขาจะวางไว้พื้นที่เขาจะกว้างๆกว่านะผมจำได้ว่าที่อีเกียบ้านเรามันจะแคบๆแล้วคนเดินเยอะกว่านี้เยอะเลยอันนี้มันเหมือนแบบกว้างๆโล่งๆเดินสบายๆนะฮะแต่บ้านพี่มันติดฟิกไงอันนี้มันแบบสบายนะนอนสบายเลยบ้านนี่บ้านพี่อย่างนี้นี่บ้านที่นี้นี่ที่บ้านนี้ตรงนี้เลยนี่จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวไปเช็คราคากันอ๋อมันเป็นเหมือนเมื่อกี้ละพี่
ที่นี่ผมว่าของแพงกว่าไทยนะมันน่าจะมีค่าภาษีกับค่าแรงเพิ่มนะฮะแต่ว่าเขาจัดห้องสวยนะผมถ่ายไว้หลายรูปเราไปดูกันได้ใน Facebook ผมนะก็คือเขาจะจัดห้องแบบโอเคอ่ะเป็นแนวที่แบบทำดูแล้วสวยอ่ะอย่างห้องครัวที่เนี้ยสังเกตได้ว่าเขาจะเป็นแบบอลังหน่อยชุดครัวเขาจะอลังมากที่เนี่ยแบบจัดเต็มอ่ะคนที่เขาจัดเต็มจริงๆแล้วพวกตู้เย็นตู้แช่นะฮะเขาจะฝังอยู่ในตู้พวกนี้เลยนะฮะเปิดมาจะเป็นตู้เย็นอยู่ข้างในนะฮะเขาจะไม่ค่อยโชว์ตู้เย็นกันเท่าไหร่โซนเด็กน้อยฮะราคาก็ตามนี้ก็ใครจะไปเปรียบเทียบที่ไทยก็ตามสบายเลยนะฮะเพราะว่าเราคงไม่ได้ซื้อที่นี่ไปหรอกแต่แค่อยากให้รู้ว่าที่เนี่ยราคาประมาณนี้จัดโซนแบบนี้แล้วก็สินค้าประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมจำได้เลยยังมีขายอยู่เลยผมเคยซื้อนานแล้วนะไอ้ตัวเนี้ยจำราคาไม่ได้แล้วเหมือนกันตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันที่ไทยนะรูปแบบการจัดชั้นการจัดอะไรเหมือนเป๊ะนะฮะ copy paste มาเลยทีเดียวคือเฟอร์นิเจอร์หรือของอะไรหรือของขายอ่ะอันนี้น่าจะเหมือนกันเกือบ 90% เนี่ยผมว่านะแต่ไอตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะแต่ผมเคยไปล่าสุดไม่เคยเห็นโซนนี้นะโซนพวกจัดคอมพิวเตอร์โต๊ะคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยแต่ที่เนี่ยมีแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ไปมาหลายเดือนแล้วไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าชุดนี้นะฮะถ้าผิดนิ้วได้ไหม เอานิ้วไหน เอานิ้วไหน เท่าไหร่ โอ้โห149 คน 149เอาไปใส่นี่อ๋อ HSS ก็ทาดิ วันนี้พี่ช็อปได้อะไรไปแล้วหนึ่ง ได้ที่ลองน้อง29 คูณ ถูกมาก ไม่รู้กูไม่ซื้อหรอ ต้องจัด120อันนี้160ราคาโอ้โหอันนี้เป็นหมื่นมันเป็นหนมมามันคือเรื่องหนมอีเกียที่ไทยก็มีผมซื้อตัวเล็กมา 6,000 กว่าบาท ตัวนี้เท่าไหร่ 6,000 กว่าบาทแล้วตัวนี้ราคา 3695 ตามหากระชอนผมว่าที่นี่จัดห้องสวยนะผมถ่ายรูปไว้เต็มหมดเลยแต่ว่าผมลงได้ไม่หมดเนาะก็ไปดูกันใน Facebook ผมนะฮะในอัลบั้มไปดูว่าชอบจัดห้องแบบไหนผมว่าคนชอบจัดห้องชอบแหละเพราะที่นี่เขาจัดห้องสวยมากเลยขนาดเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ห้องแบบนี้เลยฮะบางทีนี้คาเฟ่นะฮะบนชั้น2จะมีร้านอาหารมีอะไรของเขาด้วยแหละผมจะนั่งกินละแต่ไม่รู้ว่าโซนนี้คนเยอะมากเลยผมจะเดินไปต่อคิวนี้โอ้โหนานเลยฮะคนต่อคิวยาวมากเลยก็ผมคงถ่ายมาได้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวไปดูอาหารชั้นล่างดีกว่าชั้นล่างก็มีเดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างกันนะฮะลงมาข้างล่างนะฮะก็ผมว่าเหมือนเลยแหละการจัดชั้นการวางรถเขียนตำแหน่งที่เข้ามามันจะเจอจุดอย่างนี้เหมือนกันพอดีนะที่อีเกียไปกับบางนานะฮะแล้วก็จะมีของขายคล้ายๆกันโปรดักต์คล้ายๆกันอย่างเงี้ยผมเคยซื้อที่ไทยเหมือนกันซื้อให้ลูกใช้อันนี้ตีเป็นเงินไทย95 บาทที่ไทยผมจำไม่ได้แล้วถ้ากี่บาทคือมันก็คล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆที่บ้านเราแต่ผมก็ยังกำลังพยายามมองหาอะไรที่มันแตกต่างจากบ้านเราบ้างนะฮะก็ยังไม่เจอนะที่มันแตกต่างจากบ้านเราแบบแตกต่างจนเห็นได้ชัด
ใช้งานที่ไทยมีป่ะอันเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ของมันต้องมีนะเขาบอกที่มันต้องมี ไม่ต้องก้มลงไปนะคะฟึบกดก็ได้ใส่ก็ดี หลอดไฟราคาคล้ายๆบ้านเราเลยนะฮะแต่หน่วยคนละหน่วยกันเฉยๆหน่วยบ้านเราไม่เป็นบาทหน่วยที่นี่เป็นโคนนะคูณ 3.3 เข้าไปนะฮะก็ที่ผมบอกแล้วฮะราคาเหมือนไทยเลยฮะแต่คนละหน่วยที่บ้านเราเป็นบาทใช่ปะที่นี่มันเป็นโคลนแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าราคาพอมันดิฟกันแล้วมันเท่าไหร่อะนะครับลองดูแต่ว่าสินค้าผมว่าคล้ายๆกันนะฮะสินค้าที่นี่กับที่ไทยเหมือนกันเลยฮะป่ะเป็นจุดทางออกที่เขามีสโตร์ของเขานะฮะไปดูว่าเหมือนกันกับบ้านเราหรือเปล่าก็เหมือนกันฮะมาหยิบของตามตำแหน่งนี้ได้เลยฮะเหมือนกันเป๊ะเลยก็ใครอยากได้ของก็มาดูตามล็อกนี่ฮะจะมีเลขเราบอกอยู่ก็เลยฮะมุมถ่ายรูปมหาชนถ่ายรูปสักแชะหนึ่งนะฮะมุมนี้เลยเดินออกมาหิวเลยฮะเห็นฮอทดอกเดี๋ยวเราไปกินฮอทดอกกันดีกว่าผมเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะแต่ที่ผมบอกก่อนผมไม่ได้ไปอีเกียมันหลายเดือนละผมไม่รู้ว่าอันนี้ไอ้ช่างเนี่ยเครื่องมือช่างเนี่ยมันจะอยู่โซนช่างเลยข้างในจะเป็นแบบสำหรับช่างโดยเฉพาะเลยนะฮะเครื่องมือช่างโดยเฉพาะเลยก็ที่นี่มีการจ่ายเงินได้3แบบนะฮะแบบแรกคือเซลฟ์เซอร์วิสก็คือเราไปจ่ายตังค์เองอ่ะจ่ายยิงบาร์โค้ดเองแล้วก็ทำอะไรทุกอย่างเองหมดเลยใส่ถุงใส่อะไรเองทุกอย่างเลยแบบที่2คือเป็นแบบผ่านแอปพลิเคชันก็จะมีอีกช่องหนึ่งเลยแล้วก็แบบที่3ก็คือแบบเจ้าหน้าที่ทั่วไปนะฮะสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะฮะไม่รู้บ้านเราไม่น่ามีนะคิดว่าก็ตอนแรกกะจะมาเดินเล่นๆฮะก็ได้ของติดไม้ติดมือไปบ้างกระจุกกระจิกนะฮะตามภาษาคนชอบซื้อของนะฮะอันนี้ชั้นล่างครับก็จะมีของขายแบบนี้ที่นี่จะมีพิซซ่ามีคุกกี้มีซอสเหมือนบ้านเรานะฮะโปรดักก็ดูกันเอานะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรอบๆให้ดูกันนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบว่าโปรดักที่นี่กับที่บ้านเรามันต่างกันเยอะนะฮะนี่อะไรอันนี้ไม่เหมือนบ้านเราช่วยเนี่ยที่นี่เวลาสั่งอาหารเขาไม่มีเจ้าหน้าที่นะฮะเราต้องมาสั่งที่ตรงนี้หมดเลยก็ทุกคนก็มาสั่งที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ค่อยไปเอาที่เคาน์เตอร์ก็จะเป็นนัมเบอร์ออกมาเวลาเราสั่งแล้วจ่ายเงินตรงนี้เลยนะฮะนี่ฮอทดอกอีเกียนอร์เวย์ตะมุตะมิเกียนอร์เวย์ตะมุตะมิเท่าไหร่นะ18 คน18 โคนถ้ารวมน้ำด้วยค่ะ 18 คน ถ้าอันเดียว10 โคนแต่มัน ส่วนไซส์เดี๋ยวจะเทสนะ ฮอทดอกโอเค อร่อยไม่ได้ราคาเป็นมิตรอยู่ ครับก็ท้ายคลิปแล้วนะครับก็จบละกลับบ้านละได้ของติดไม้ติดมือมาละถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะฮะเดี๋ยวผมคงไปหาอะไรที่มันแปลกๆในนอร์เวย์อีกนะมันก็ไม่แปลกสำหรับคนที่นี่หรอกแต่จะแปลกสำหรับผมไงผมเพิ่งมาจากไทยโอเคนะฮะติดตามกันได้ที่ช่องผมนะ PK Nook Channel ครับ